here. Let's go back. ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้ฉากแปลกตาหน่อยคือห้องของเราเองยังไม่เคยพาให้ดูห้องเลยใช่ไหมแต่ว่าห้องรกมากไม่ดูนาดีแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปวีล็อกแต่ว่าวันนี้จะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากหนึ่งในคำถามที่โดนถามตลอดเวลาเลยทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เวลาเจอเราหรือแบบเวลาไหนก็ตามนั่นก็คือคำถามที่ว่าไปเรียนเกาหลีไปพักที่ไหนดีมีที่พักแบบไหนบ้างคะพี่เจค่าเช่าเป็นยังไงคะรูปแบบไหนคะแพงไหมคะมีเฟอร์นิเจอร์ไหมคะมีน้ำอุ่นร้อนไหมคะเยอะมากที่จริงแล้วคำถามนี้เนี่ยมีถามเข้ามาใน Q&A รอบที่แล้วด้วยแล้วเราก็ถ่ายไว้แล้วด้วยแต่ว่าพอเอามาตัดดูปรากฏว่าตอบคำถามนั้นไปประมาณ15 นาทีคือแบบมันใช้เวลานานมากก็เลยคิดว่างั้นทำเป็นคลิปแยกออกมาเลยดีกว่ามีคนสนใจเยอะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะไปเรียนเกาหลีในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าประเด็นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่เกาหลีเนี่ยก็มีที่พักหลากหลายรูปแบบก็เหมือนกับที่เมืองไทยแหละเนาะเราก็จะพูดแบบหลักๆที่คิดว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเรียนที่เกาหลีแล้วเนี่ยจะไปเลือกพักได้เป็นหลักเนาะถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบบ้านเดี่ยววิลล่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันอาจจะเกินตัวสำหรับคนต่างชาติไปนิดนึงไปดูกันเลยดีกว่าแบบที่1เลยก็คือคีซุกซาแปลว่าหอพักอันนี้เราหมายถึงหอพักที่อยู่ในโรงเรียนเนาะหอในเนี่ยส่วนมากแล้วเท่าที่เราสังเกตมาดูทุกคนจะมีรูมเมทอย่างน้อย1คนก็คือจะเป็นอยู่ห้องละ2คนหรือจะเป็น4คนหรือจะเป็น6คนไปก็ตามในห้องเขาจะมีอะไรให้บ้างก็จะมีเป็นเตียงโต๊ะเขียนหนังสือลิ้นชักก็เป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือให้คุยกับหอพักไปให้ดีก่อนว่าเขามีเครื่องนอนเตรียมไว้ให้เราหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยหอพักเขาจะมีเตียงให้แต่ว่าเขาจะไม่มีผ้าปูที่นอนไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มให้เพราะฉะนั้นสมมติไปถึงหน้าหนาวอย่างเงี้ยก็แบบไปนอนหนาวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุยไปกับเขาให้รู้เรื่องก่อนเลยว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างแล้วทีนี้ก็ไปตัดสินใจต่อเองว่าจะเตรียมไปสักชุดนึงหรือว่าวันที่ไปถึงแล้วเนี่ยวางแผนไว้เลยว่าต้องออกไปซื้อทันทีส่วนห้องน้ำเนี่ยแต่ละที่มันไม่เหมือนกันอีกอาจจะมีบางที่ที่เป็นห้องน้ำใหญ่ๆเลยในชั้นหนึ่งเนี้ยแล้วทุกคนในชั้นก็มาใช้ด้วยกันหรือว่าบางที่ก็เป็นห้องน้ำ private อยู่ในห้องมันก็มีเหมือนกันแล้วแต่สถานที่อันนี้ต้องไปเช็คเองกับหอพักที่จะไปอยู่นะอีกจุดหนึ่งก็คือสมมติบอกว่าพี่คะแต่หนูต้องดูวันโกทุกวันศุกร์ไม่มีทีวีหรอคะเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าไม่มีทีวีส่วนมากแล้วเนี่ยในหอพักจะไม่มีทีวีนะคะคือเขาจะให้เป็นโต๊ะเปล่ามาเลยจริงๆแต่น้องสามารถดูวันโกได้ไม่ต้องเสียใจก็จะมีเป็นห้องที่เรียกว่าฮิวเกเชียเนี่ยแปลว่าห้องพักผ่อนคือมันจะเป็นห้องที่มีโต๊ะกลมๆ1ตัวมีเก้าอี้มานั่งคุยกันได้มานั่งเล่นกันได้แล้วเขาก็จะมีทีวีอยู่ในห้องนั้นสำหรับคนที่ติดทีวีนะแต่ปัญหาก็คือมันจะมีแค่เครื่องเดียวใครมาก่อนได้ดูก่อนแต่อย่างถ้ามันมีรายการไหนที่มันดังๆอ่ะทุกคนก็จะมาดูรายการนั้นแหละก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ในฮิวเกเชียเนี่ยอย่างของเรานอกจากจะมีทีวีแล้วก็จะมีไมโครเวฟให้ด้วยพูดถึงไมโครเวฟแต่ละหอพักไม่เหมือนกันว่าทำอาหารได้ไหมเขาอาจจะมีหอพักหลายตึกอาจจะมีตึกที่ทำอาหารได้ตึกที่ทำอาหารไม่ได้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นห้องซักผ้าห้องครัวห้องรีดผ้าห้องออกกำลังกายต่างๆเคยรีวิวให้ดูแล้วในคลิปทัวร์อีแดนเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้ลองเข้าไปดูกันอีกทีนึงอันนี้เป็นส่วนของหอพักแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาเน้นกันก็คือถ้าหนูไม่อยากอยู่หอพักถ้าหนูไม่อยากมีรูมเมทรักสันโดษหนูอยากกรีดออกไปอยู่ในห้องคนเดียวหนูไปอยู่ที่ไหนได้บ้างคะพี่เจข้างนอกมีตัวเลือกให้ท่านมากมายนะคะวันนี้เราจะมาเน้นเกี่ยวกับข้างนอกกันจะมาดูไล่ระดับตามราคาเลยเนาะสถานที่แรกก็คือโคชีวอนความหมายของมันจริงๆแล้วเนี่ยโคชีแปลว่าการสอบราชการสอบอะไรสักอย่างที่เป็นการสอบจริงจังดั้งเดิมแล้วที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนห้องที่เขาไว้ให้เด็กที่เตรียมตัวสอบพวกเนี้ยมาอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นก็เดาได้เลยว่า1มันต้องเล็กมากแน่ๆ2มันต้องไม่มีอะไรเลยแน่ๆในห้องซึ่งก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะส่วนมากโคชีวอนเนี่ยจะแยกเพศนะบอกไว้ก่อนก็คืออาจจะเป็นทั้งตึกเป็นของผู้หญิงอย่างเดียวเลยหรือว่าถ้าเขามีหลายชั้นเขาก็อาจจะแบบชั้น2หญิงล้วนชั้น3ชายล้วนอะไรเงี้ยโคชิวอนเนี่ยส่วนมากจะมีไซส์เล็กมากๆเล็กขนาดไหนเล็กขนาดที่ว่าคนยืนอยู่ในนั้น2คนด้วยกันก็รู้สึกว่าเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วคือมันเล็กจริงๆอะเธอก็คือจะมีเตียงให้1เตียงซึ่งจะเป็นเตียงไซส์ที่แบบนอน1คนเท่านั้นแบบใช้เท่าตัวจริงๆอะไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังว่าจะแบบมีการเบียดกันเกิดขึ้นจู่จีไม่ได้คือถ้าเบียดกันคือตกเตียงทันทีจะมีโต๊ะเขียนหนังสือให้1โต๊ะดังนั้นก็จะมีห้องน้ำเล็กๆเป็นห้องน้ำแบบที่ถ้าตัวเราอาบน้ำปุ๊บทุกอย่างก็จะเบียดทั้งห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรือว่าซิงค์แต่ว่าสมัยเนี้ยคนเริ่มมาอยู่ในโคชิวอนมากขึ้นไม่เฉพาะคนที่มาเตรียมสอบคนที่มาเรียนหนังสือเนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่ในโคชิวอนมากขึ้นมันก็เลยเกิดการพัฒนาจากโคชิวอนกลายเป็นโคชิเทลก็คือการเอาคำว่าโคชิวอนเนี่ยมาผสมกับคำว่าโฮเทลที่แปลว่าโรงแรมกลายเป็นโคชิเทลอาจจะได้ยินในชื่ออื่นอย่างเช่น living tail one room tail ซึ่งทั้งหมดเนี้ยไม่ว่ามันจะชื่อสวยงามแค่ไหนไม่ว่ามันจะมีคำว่าโฮเทลยังไงมันก็คือโคชิวอนอยู่ดี
แค่เขาพัฒนามันขึ้นมาให้เหมาะกับคนที่มาอยู่อาศัยมากขึ้นยังไงก็คือเขาอาจจะใส่ทีวีเข้าไปให้เราแต่อยู่ถ้าเกิดว่าเธอคิดว่าเธอจะได้รับทีวีจอแบน42 นิ้วไม่จะเป็นทีวีจอขนาดเท่าคอมอะจอเล็กๆอย่างนั้นเลยลักษณะของโคชิวอนเนี่ยบอกก่อนว่ามันจะเป็น1ชั้นใช่ไหมมันก็จะซอยเป็นห้องเยอะๆแล้วตรงสุดทางเดินเนี่ยมันมักจะมีห้องครัวอยู่เขาก็จะมีข้าวให้ดีใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ข้าวแบบว่ามีกับพร้อมอะไรเงี้ยคือให้ข้าวเปล่าเฉยๆก็จะมีข้าวเปล่าให้กิมจิบางที่ก็จะมีไข่ก็รามยอนให้อันนี้แล้วแต่ที่เลยเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกเครื่องครัวให้เรียบร้อยต้องแชร์กับคนอื่นนั่นเองถามว่าข้อดีของโคชิวอนคืออะไรก็คือมันถูกที่สุดแล้วสำหรับการอยู่นอกโรงเรียนนะคะราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 300,000 วอนขึ้นไปส่วนมากที่เราเห็นก็จะประมาณ 350,000 หรือว่า 400,000 ก็ประมาณ 10,000 บาทต่อ1เดือนสมมุติเราบอกว่าห้องมันอึดอัดจังเลยอยากได้หน้าต่างถ้าเพิ่มหน้าต่างก็อาจจะเพิ่มราคามาอีกสักประมาณ 50,000 วอนหรือประมาณ 1,500 บาททุกอย่างขึ้นอยู่กับโลเคชันคุณภาพอันนี้แบบคร่าวๆให้ลองจินตนาการตามถูกว่าอะไรราคาประมาณเท่าไหร่ไอ้เจ้าราคา 300,000 400,000 เนี่ยเขาก็จะรวมค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตก็รวมอยู่ด้วยเหมือนกันมัดจำเนี่ยส่วนมากไม่มีเพราะว่าห้องมันค่อนข้างราคาถูกหรือว่าถ้ามีก็ราคาถูกมากๆอย่างเช่นเป็นหลักพันกว่าบาทอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่ามันถูกใช่ไหมแต่มันแคบมากคำว่าแคบคือฉกตะคือแค่เอากระเป๋าเดินทางเข้าไปแล้วเปิดฝาขึ้นมาก็แทบจะเต็มพื้นที่แล้วมันแคบมากจริงอย่างนึงก็คือผนังมันบางมากๆอะโคชิวอนอะเราสามารถได้ยินคนข้างๆไอจามโทรศัพท์นี่แทบจะได้ยินเสียงคนในโทรศัพท์ด้วยซ้ำเอาง่ายๆว่าความเป็นส่วนตัวเป็นศูนย์เลยก็ได้ตามราคาเท่าที่เราจ่ายไปถูกไหมก็เป็นข้อเสียของโคชิวอนนิดนึงวิธีหาโคชิวอนสมมติว่าอยากอยู่แถวละแวกมหาลัยลองเดินดูได้เลยมันจะติดป้ายไว้เลยว่าโคชิวอนโคชิเทลอะไรเงี้ยหรือว่ามันจะมีเว็บไซต์ต่างๆเหมือนกันอย่างเช่นที่เคยเห็นก็คือเว็บชื่อ Goshi Page ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเข้าไปดูว่ารูปแบบมันเป็นประมาณยังไงแต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าเข้าไปดูแล้วอย่าเชื่อรูปภาพมากเพราะว่ารูปภาพเนี่ยก็ผ่านการถ่ายมาอย่าง professional และการ Photoshop มาอย่างสวยงามเพราะฉะนั้นเห็นอะไรก็อย่าคาดหวังตามที่เห็นตามรูปนะให้ลดระดับ expectation ลงมานิดนึงแล้วเรามาดูแบบที่2กันบ้างมันก็คือฮาซุจิใครเคยดู Reply 1994จะต้องรู้จักฮาซุจิแน่นอนชินชนฮาซุจิที่อยู่ในเรื่องก็คือมันจะเป็นเหมือนแชร์เฮาส์อะค่ะเขาจะเป็นบ้าน1หลังส่วนมากนะห้องที่เขามีอยู่ในนั้นเขาก็จะเอามาปล่อยแชร์ทำไมมาเล่นแชร์ไม่ใช่จุดเด่นของฮาซุจิเนี่ยคือข้าวจะมีข้าวให้เรากิน2มื้อส่วนมากจะเป็นมื้อเช้าก็คืออาชิมกับชอนหยอกก็คือมื้อเย็นแล้วก็จะมีคุณป้า1คนที่เป็นคนดูแลฮาซุจิอันนี้ก็จะได้ฟีลแบบมีความอบอุ่นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าจะไม่ได้อบอุ่นเท่าในหนังหรอกในหนังมันก็อบอุ่นไปแต่ว่าเราก็จะได้เจอคนมากขึ้นกว่าโคชิวอนเพราะโคชิวอนมันแยกไปเลยใช่ไหมอย่างน้อยเวลาออกมากินข้าวตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยเราก็จะได้เจอคนที่เขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเราหรือว่านอกจากจะเป็นบ้านเนี่ยบางที่เขาก็จะเป็นตึกแล้วคุณป้าก็อาจจะอยู่ในตึกเดียวกันนั้นอะไรแบบนี้ส่วนสิ่งที่เราได้ก็จะเป็นคล้ายๆกับโคชิวอนเลยก็คือโต๊ะเตียงอะไรพวกนี้นะห้องน้ำเนี่ยส่วนมากจะเป็นแชร์เพราะว่าเราคิดภาพบ้านเนาะในเรื่องของราคาก็อาจจะแพงกว่าโคชิวอนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็จะได้ฟีลลิ่งของความเป็นบ้านมากขึ้นนะเนาะส่วนตัวแล้วเราไม่เคยอยู่ฮาซุจินะแต่ข้อดีที่เราสังเกตก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่มีอาหารให้ทานอันนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวเพราะมันเหมือนอยู่บ้านเดียวกันมันหนีกันไม่ได้เนาะต่อไปแบบที่3อันนี้เราจะสเต็ปอัพเกมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเรียกว่าวอลลุ่มเนี่ยมาจากคำว่าวอนที่แปลว่าวัน1แล้วก็รูมที่แปลว่าห้องวอลลุ่มก็คือ1ห้องตรงตัวสุดๆเป็นคล้ายๆกับโคชิวอนแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานึกภาพอพาร์ตเมนต์หรือว่าแฟลตที่เมืองไทยจะเป็นสไตล์นั้นก็คือจะเป็นเหมือนห้องขนาดเท่าห้องนอน1ห้องอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีโต๊ะเตียงตู้เสื้อผ้าเครื่องซักผ้าห้องน้ำห้องครัวรวมมาอยู่หมดเลยฟังดูดีใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราย้ำแล้วว่าห้องมันเล็กมากๆเพราะฉะนั้นไซส์ทุกอย่างก็จะเล็กตามลงนะทุกคนห้ามจินตนาการหรูหราวังคฤหาสน์อะไรไม่ใช่นะครัวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่ห้องครัวที่เป็น full option แต่มันอาจจะเป็นแบบติดอยู่กับผนังอย่างเงี้ยมีซิงค์มีเตาแก๊สอะไรแบบเนี้ยพออยู่ได้พอทำกินได้แต่ไม่ใช่แบบว่าเปิดเป็น master chef อะไรเงี้ยไม่ได้นะข้อดีของวันลุ่มก็คือความเป็นส่วนตัวทีเนี้ยเราไม่ต้องมาแชร์อะไรกับใครเขามากแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าโคชิวอนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็เหมาะสำหรับการอยู่คนเดียวอ่ะเป็นไซส์ที่ช็อกตังฮาดะแปลว่า appropriate แบบกำลังดีพอดีเหมาะสมทีนี้วิธีเช่ากับราคาเนี่ยเดี๋ยวขอรวบยอดไปกับห้องอีกรูปแบบหนึ่งคือห้องรูปแบบต่อไป
ห้องรูปแบบที่ 4เรียกว่า opistel มาจากคำว่า office ก็คือ office แล้วก็ tel ที่มาจาก hotel เอาอีกแล้วมีคำว่า hotel ทีไรเนี่ยอย่าโดนหลอกว่ามันเป็นโรงแรมนะเขาแค่เอามาแปะมันไม่ได้ดีแบบโรงแรม office tel เนี่ยเป็นแบบที่เราอยู่นะเดี๋ยวเราจะแทรกรูปที่เราอยู่เข้ามาให้ดูด้วยเรื่อยๆแล้วกันก็คือ one room เวอร์ชันใหญ่ขึ้นอันนี้ให้จินตนาการห้องคอนโดที่เมืองไทยตามจะเป็นคอนโดแบบ1ห้องนะก็คล้ายๆกับ one room ก็คือมันจะมีห้องน้ำในตัวมีห้องครัวแล้วก็มีเครื่องซักผ้ามีตู้เสื้อผ้ามาให้ส่วนออปชันเรื่องโต๊ะเตียงเป็นแล้วแต่ห้องบางห้องก็เป็นห้องเปล่าบางห้องก็มีเฟอร์นิเจอร์มาให้ที่เราสังเกตนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าของแต่มันขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ก่อนหน้าเราว่าเขาทิ้งสมบัติไว้ให้เราต่อหรือเปล่าถ้าเขาทิ้งก็โชคดีไม่ต้องซื้อแต่ถ้าเขาไม่ทิ้งก็ออกไปซื้อแล้วของเราเลยละกันเราก็คือสมมติเดินเข้าห้องมาเนี่ยก็จะเป็นตู้รองเท้าก่อนเป็นบิวอินตู้รองเท้าตู้เสื้อผ้าบิวอินเตาอบของเราเนี่ยเขาให้เป็นไมโครเวฟที่เป็นเตาอบในตัวอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกตู้เก็บของต่างๆแล้วก็มีตู้เย็นบิวอินเหมือนกันห้องน้ำก็จะค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราถือว่าใหญ่มากเลยนะห้องน้ำที่เราอยู่ก็จะมีแยกโซนเป็นอย่างดีอาบน้ำทีไม่ต้องเปียกทั้งส้วมอีกต่อไปแล้วหัวห้องครัวเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็เป็นเตาแก๊ส2หัวอย่างนี้แล้วก็ข้างใต้เตาแก๊สเนี่ยก็จะเป็นเครื่องซักผ้าที่เหลือจะเป็นห้องกว้างๆแหละจะเป็นพื้นที่ใช้สอยให้เราสามารถโต๊ะเอาเตียงเอาโซฟาอะไรเงี้ยมาลงได้สำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าข้อดีของออฟฟิศเทลก็คือขนาดมันค่อนข้างใหญ่ไม่อึดอัดไม่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยแบบแคบเหลือเกินอะไรเงี้ยสามารถเอนจอยกับการอยู่ในห้องของเราได้เราเป็นชิปซูนีคือคนที่ติดบ้านอะคนดูหลายๆคนที่รู้จักเราจะรู้สึกว่าเออออกไปข้างนอกออกจะบ่อยเป็นชิปซูนีหรอแต่คือเราเป็นคนที่วันไหนที่ออกก็คือเราออกเลยจริงๆแต่วันไหนที่เราขี้เกียจคือเราจะอยู่บ้านติดกันทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงเป็นสัดเป็นส่วนดีชอบส่วนขนาดเนี่ยมันก็มีหลายแบบให้เลือกนะแล้วแต่ตึกแล้วแต่คอมเพล็กซ์ออกไปส่วนข้อเสียก็คือมีอย่างเดียวจริงๆข้อเสียก็คือแพงแต่ว่าบอกก่อนว่าสาเหตุที่เลือกบ้านหลังนี้เพราะอะไรนอกเหนือจากที่ว่ามันมีพื้นที่ที่ใหญ่แล้วเนี่ยก็คือ1โลเคชั่นมันดีใกล้สถานีรถไฟมากๆแล้วก็อยู่ใกล้มหาลัยเราสามารถเดินไปเรียนได้เลยข้อที่2ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยของเขาค่อนข้างดีมากแล้วก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าเราอุ่นใจที่จะอยู่คนเดียวที่นี่อย่างที่3ก็คือจุดรับฝากของที่เป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนมากปกติแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะมีคยองบีชิลก็คือห้องที่พี่ยามอยู่ห้องรปภตึกส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเอามากองของกันไว้ตรงนั้นนะแต่ว่าอย่างหอเราอย่างเงี้ยเขาจะมีมูอินแท็กแบมูแปลว่าไม่อินแปลว่าคนมูอินก็คือไม่มีคนก็คือเป็นออโตเมติกเหมือนล็อกเกอร์อย่างเงี้ยเขาก็สามารถจะฝากของเราไว้ในนั้นได้นี้เราจะมาดูเรื่องราคาและวิธีเช่าของวันรูมกับออฟฟิศเทลกันตั้งใจฟังเป็นเรื่องของเงินบ้างแล้วเราจะต้องตั้งใจฟังมี2แบบหลักๆแต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยบอกก่อนว่าวอลลุ่มกับออฟฟิศเทลเนี่ยส่วนมากเลยนะขั้นต่ำคือต้องเช่าอย่างน้อย1 ปีมาดูแบบที่1เขาเรียกว่าชอนเซเนี่ยเป็นรูปแบบที่คนไทยไม่ใช่แค่คนไทยอ่ะคนทั่วโลกค่อนข้างจะตกใจว่าเฮ้ยมันมีระบบนี้ด้วยเหรอวะชอนเซคืออะไรชอนเซก็คือการที่เราโปะเงินมัดจำเงินมัดจำเรียกว่าโพจึงกึมการที่เราโปะเงินมัดจำลงไปตุ้มเดียวซึ่งเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากจ่ายแค่ตุ้มเดียว1ครั้งแรกจะตุ้มอีกกี่ตุ้มเนี่ยแล้วพอครบปีนั้นเจ้าของบ้านจะคืนเงินทั้งตุ้มนั้นให้เรากลับมาหมดเลยเพราะฉะนั้นแปลว่ามันฟรีมันอยู่ฟรีนั่นเองทุกคนฟังถูกแล้วมันฟรีแต่ว่าเราก็ต้องนึกไว้เสมอว่าไอ้ตุ้มนั้นไอ้โพจึงกึมที่เราใส่ไปเนี่ยมันเยอะมากคือมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยส่วนมากที่เราเห็นป้ายที่เขาแปะเป็นชอนเซนะก็คือจะเริ่มราคาที่ออกก็คือ100 ล้านวอน100 ล้านวอนก็ประมาณ3 ล้านบาทเป็นเงินที่เยอะมากๆแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เชื่อได้เหรอวะจะโดนโกงที่พี่เล่าในตอนที่แล้วปะเนี่ยของฟิล์มไม่มีในโลกหรือเปล่าทุกคนคือระบบชอนเซเนี่ยเป็นระบบที่เขาเอาเงินเราไปสมมติ1 ล้านบาทเราก็เหมือนเป็นคนปล่อยกู้อะเจ้าของบ้านเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไป invest ลงทุนในส่วนอื่นๆเขาจะทำธุรกิจไปทำอะไรของเขาก็จะได้กำไรจากตรงนั้นต่ออีกเป็นเหมือนกันให้เงินกู้ยืมเขาในวิธีที่เราได้บ้านมาอยู่แทนอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เราฟังระบบเนี่ยครั้งแรกนะอาจารย์เกาหลีเป็นคนเล่าให้ฟังเราก็แบบนี่ฟังผิดเปล่าวะแบบมันจะมีด้วยเหรอแบบไหนที่อยู่ฟรีแต่มันมีที่ประเทศเนี้ยมันมีมันมีรวยจ้าเคลี้ยงไป3 ล้านบาทอะไรเงี้ยได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาเช่าเนี่ยจะต้องพิธีพิถันเป็นพิเศษถามว่ามันมีไหมเคสที่เจ้าของบ้านชิ่งหนีไปเนี่ยมันมีเมื่อกี้ชอนเซไปแล้วต่อไปแบบที่2เรียกว่าวอยเซแปลว่าเดือนวอยเซก็คือระบบรายเดือนนั่นเองจะมีเงินที่เราจะต้องจ่ายให้เจ้าของบ้านเนี่ย2 ส่วนหลักๆส่วนที่1เรียกว่าโพจึงกึมที่บอกไปแล้วแปลว่าค่ามัดจำใช่ไหมโพจึงกึมเนี่ยบางทีน้องอาจจะงงว่าทำไมต้องมัดจำด้วยพี่จะเอาไปทำไมมัดจำก็คือเก็บไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าถ้าเราไม่จ่ายค่าเช่าเขาในอนาคตเขาก็จะเอาเงินตรงนี้มาหรือว่าเราทำของในห้องเขาเจ๊งไปแปะรูปโอป้าบนวอลเปเปอร์เขาแล้ววอลเปเปอร์เขาเละหมดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาซ่อมทีหลังใช่ไหมเขาก็จะ
จะเอาตรงโพจึงกึมเนี่ยมาโปะแทนแล้วค่ามาจำเนี่ยเขาอยากได้เท่าไหร่หรอคะก็แล้วแต่ที่บอกไปเลยว่าบ้านเป็นยังไงใหญ่ไหมดีไหมโลเคชั่นดีไหมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างของเราอย่างเงี้ยโพจึงกึม10 ล้านวอน10 ล้านวอนก็คือ300,000 บาทอย่างถูกๆก็ที่เขาเห็นก็5 ล้านอย่างน้อยก็5 ล้านที่จะต้องจ่ายซึ่งโพจึงกึมอันนี้ก็เหมือนกับแบบชอนเซก็คือตอนที่เราจะออกจากห้องหลังจากหมดสัญญาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็คห้องเราก่อนว่าโอเคห้องเรียบร้อยดีโอนคืนให้เราทันทีเลยเป็นเงินที่เราจะได้คืนเต็มจำนวนถ้าเราไม่ไปทำอะไรพังนี่ส่วนที่2นอกจากโพจึงกึมแล้วก็คือวอยเซตัววอยเซจริงๆและวอยเซก็คือเงินค่าเช่ารายเดือนซึ่งค่าเช่ารายเดือนเนี้ยไม่ได้คืนแล้วนะอันเนี้ยเป็นส่วนที่เราจะต้องเสียราคาก็จะแตกต่างกันออกไปของเราอยู่ประมาณ 25,000 เท่าที่สังเกตส่วนมากจะเริ่มที่ 20,000 เป็นราคาเบสิกหลักนะนอกจาก2ส่วนนี้แล้วหนูต้องจ่ายอะไรอีกไหมคะหลักๆเลยจะมีอีก2อย่างที่เราต้องจ่ายส่วนที่1เลยก็คือควันลีบีควันลีเนี่ยแปลว่าการดูแลควันลีไม่ใช่ควันลีบีแปลว่าค่าคือค่าดูแลในที่นี้ก็หมายถึงเหมือนค่าส่วนกลางคอนโดอย่างเงี้ยค่ารักษาความปลอดภัยค่าเก็บขยะค่าจ้างแม่บ้านมาถูพวกพื้นที่ส่วนกลางอันเนี้ยก็จะแล้วแต่ว่าตึกที่เราอยู่เนี่ยมันใหญ่ไหมมันมีคนอยู่เยอะมากมายมันก็จะถั่วเฉลี่ยกันออกไปแต่ว่านอกจากค่าส่วนกลางแล้วเนี่ยที่อยู่ในควันลีบีเนี่ยก็จะมีค่าน้ำกับค่าไฟของห้องเราด้วยค่าน้ำเรียกว่าซูโดโยกึมค่าไฟเรียกว่าชอนกีเซ2อย่างเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมเองก็คือเราใช้มากน้อยแค่ไหนมันก็จะไปปรากฏในควันลีบีเฉลี่ยของ4ฤดูที่เราอยู่มาแล้วเนี่ยควันลีบีเราจะอยู่ประมาณเดือนละ100,000 วอนก็คือ 3,000 บาทส่วนที่2นอกจากควันลีบีแล้วเนี่ยก็จะเป็นค่าจิปาถะแหละที่สำคัญที่สุดก็คือค่าแก๊สค่ะว่าก๊าซโยกึมน้องบอกว่าพี่กังวลทำไมหนูไม่ได้ทำอาหารเยอะขนาดนั้นแต่น้องอย่าลืมว่าค่าแก๊สเนี่ยมันจะไปปรากฏที่หน้าหนาวค่ะเราจะใช้เป็นบอยเลอร์ทำความร้อนเป็นเหมือนฮีเตอร์ขึ้นมาจากบนพื้นเพราะฉะนั้นหน้าหนาวเนี่ยราคามันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นนะอย่างของเราเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเราจะอยู่เป็นหลักพันวอนก็คือเป็นหลักร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่าเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาถึงหลักหมื่นวอนก็มีเหมือนกันก็ประมาณ300ก็คือไม่ได้แพงอะไรมากมายขนาดนั้นเข้ามาถึงจุดที่ค่อนข้างสำคัญมากก็คือวิธีหาวิธีเช่าทำยังไงวอลลุ่มกับออฟฟิศแคลเนี่ยวิธีหาวิธีเช่ามี2แบบหลักๆแบบที่1ก็คือเช่ากับเจ้าของโดยตรงเลยกับแบบที่2คือปูดงซานคือนายหน้าซึ่งเป็นทีที่เราแนะนำที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าการจะเช่าบ้านแต่ละทีเนี่ยมันมีโพจึงกึมเป็นหลักแสนขึ้นไปเสมอการที่เราเช่าผ่านปูดงซานเนี่ยเขาเพิ่มความมั่นใจให้เราอีกเปราะหนึ่งว่าเราจะไม่โดนโกงเราจะไม่โดนหลอกแล้วก็เขาจะเป็นตัวกลางที่คุยระหว่างเจ้าของห้องกับเราให้ด้วยเรามีเมเนเจอร์ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะง่ายขึ้นอย่างของเราอย่างเงี้ยเจ้าของเราเขาเป็นเหมือนนักธุรกิจเขายุ่งมากเราอยู่กับเขา2 ปีเราเจอหน้าเขาแค่วันเดียวจริงๆคือวันที่มาเซ็นสัญญาปูดงซานอยู่แถวบ้านเราเลยสมมติว่าเรามีปัญหาว่าเครื่องซักผ้าเราเสียก็ไปหาเขาเลยไปบอกเขาได้เลยเขาก็จะโทรเรียกศูนย์ซ่อมนัดวันให้เรียบร้อยมันดีมากๆแต่ถามว่ามันมีค่าบริการไหมมันมีค่าบริการแต่ค่าบริการมันถูกมากก็คือใส่แค่รอบเดียว1,000 กว่าบาท1,000 ต้นๆคุ้มมากๆกับความมั่นใจที่เราได้รับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วเห็นคำว่าปูดงซานแปะอยู่แล้วก็จะแบบว่าเอาที่นี่เลยที่นี่แหละพี่เจบอกให้ซื้อผ่านปูดงซานเอานี่เลยปูดงซานมีเยอะมากโดยเฉพาะถ้าเราไปพวกที่มันเป็นตึกที่อยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีปูดงซานอยู่น้อยประมาณ 4-5 เจ้าเราต้องเลือกปูดงซานที่ได้รับการรับรองคือในหน้าที่เกาหลีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครๆก็มาเป็นได้ต้องไปสอบเพื่อให้ได้ชาgyokจือใบรับรองเวลาเราไปปูดงซานเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่เราจะต้องเจอไปอีกตลอด1 ปีลองดูว่าเขาเป็นคนโอเคไหมเขาดูจะช่วยเหลือเราไหมถ้าเกิดว่ามีรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆที่เคยอยู่แถวนี้มาก่อนลองถามเขาก็ได้ว่าเขาใช้ปูดงซานไหนแล้วมันโอเคไหมควรจะเดินเข้าไปหลายๆปูดงซานก่อนแล้วให้เขาพาไปดูหลายๆที่ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเลือกใช้บริการกับที่ไหนเข้ามาถึงเวลาไปดูบ้านเวลาที่เขาพาไปดูบ้านเนี่ยเร็วมากเร็วขนาดไหนก็คือสมมติแบบเปิดประตูดูเสร็จแล้วใช่ไหมแบบให้เวลาเราดูประมาณ1 นาทีเฮ้ยแบบมันจะแบบเร็วขนาดนั้นได้ยังไงมันต้องเช็คอะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้เราแบบว่าข่มใจแบบว่าไม่ต้องไปรีบร้อนตามเขาก็ค่อยๆดูถ้าถามว่าทำไมเขาต้องรีบขนาดนั้นหรอคะพี่เพราะว่าเขาเกรงใจคนที่อยู่ในบ้านนะคะคนเกาหลีเนี่ยเขาไม่ชอบปล่อยให้บ้านเขาว่างเลยเพราะฉะนั้นสมมติว่าเราออกวันนี้วันนั้นเลยตอนเย็นไม่ก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีคนใหม่เข้ามาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเวลาที่เราไปดูห้องเนี่ยเขาให้เราดูห้องจริงในห้องจริงนั้นเนี่ยมันยังมีคนอยู่เว้ยซึ่งจุดนี้ก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับมากๆไม่รู้ว่ามันจะยังมีคนอยู่ในนั้นประสบการณ์ส่วนตัวนะตอนที่เขาไปถึงเนี่ยเขาก็จะกดออดก่อนถ้าไม่มีคนเปิดเขาจะโทรศัพท์ไปหาเจ้าของห้องถ้าโทรศัพท์เจ้าของห้องไม่รับเนี่ยเขาจะมีบัตรแปะแล้วเขาเดินเข้าไปได้เลยเพราะว่าช่วงใกล้ๆหมดสัญญาเนี่ยเราจะต้องทิ้งบัตรเข้าห้องไว้ให้กับเขานะคะเพื่อที่เขาจะได้พาคนใหม่เข้ามาดูได้เสมอก็ว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยใช่ไหมแต่สำหรับคนเกาหลีมันเป็นเรื่องธรรมดาตอนที่เราไปดูห้องเนี่ยก็พีคมากบางห้องเนี่ยโทรแล้วกดออดแล้วไม่มีคนมารับแต่เปิดประตูเข้าไปเจ้าของห้องใส่บ็อกเซอร์นอนอยู่แล้วก็เงิบอะไรเงี้ยก็มีเ
เวลาภูดงซานเนี่ยเขาพาเราไปดูบ้านเราจะต้องดูอะไรบ้างบางทีเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยอาจจะไม่เคยไปเช่าบ้านข้างนอกอยู่เองใช่ไหมอย่างของเราเนี่ยเราก็ไม่เคยเหมือนกันตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นมากเลยนะก็ลากเพื่อนลากน้องไปดูเป็นเพื่อนสิ่งสำคัญที่เราจะบอกเลยก็คือ1น้ำไฟเนี่ยมันยังใช้ได้จริงอยู่หรือเปล่าเปิดน้ำไหลดีปกติไม่แบบกึกกักเลยแต่ตอนที่เราไปดูแล้วเนี่ยเราเจอว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องโน้ตไว้เลยถ่ายรูปไว้เลยแล้วก็บอกเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดมาตั้งแต่ก่อนเราเข้าอยู่แล้วเขาจะได้ไม่คิดว่าเราเป็นคนทำพังโอเคไหมอันที่2ที่อยากให้ดูคือความปลอดภัยคือบางตึกเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยเป็นตึกที่ครึ่งล่างอะร้านต่างๆเช่าคาเฟ่ร้านอาหารครึ่งบนเนี่ยมันเป็นที่พักอาศัยเท่ากับว่าใครก็ตามสามารถขึ้นมาบ้านเราได้ถูกไหมเพราะเขาไม่ได้มีคีย์การ์ดมาแปะแยกกดชั้นได้ดูด้วยว่ามียามไหมเขามี CCTV หรือเปล่าต่อไปอย่างที่3ที่เราต้องดูก็คือเราต้องถามเขาเรื่องการแยกขยะที่เกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าพุลลีสุกอเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่มากแยกจริงจังมากมีห้องไว้ให้แยกขยะเลยมีตะกร้าไว้ให้เลยว่าขวดกระดาษพลาสติกไวนิลเราก็ต้องไปแยกขยะให้เขาทิ้งอีกทีหนึ่งแต่อย่างของบางตึกเดี่ยวๆมีห้องไม่กี่ห้องเนี่ยเขาจะไม่มีห้องแยกขยะเขาจะมีจุดทิ้งขยะเลยนะอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะต้นไม้ต้นนี้เอาถุงมาวางได้วันไหนบ้างต้องวางให้ถูกแล้วก็ต้องใส่ถุงแบบที่เขาบอกให้ถูกเริ่มปวดหัวแล้วไหมแบบโอ้ยเยอะจังเลยค่ะพี่เจนหนูไม่อยากไปอยู่เกาหลีแล้วไอ้ถุงพวกเนี้ยต้องไปซื้อมานะคะเดบันเซเดกิกับอึมชิงมูเซเดกิเนี่ยตามซูเปอร์หรือไม่ก็พวกเซเว่นอย่างเงี้ยก็มีขายเหมือนกันคำถามต่อว่าพี่เจแล้วหนูควรจะเริ่มไปติดต่อภูดงซานตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างที่เราบอกไปว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาไม่ชอบปล่อยให้ห้องว่างเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเช่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบคนที่ไปวันนี้แต่3 เดือนถึงจะย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเร็วเกินไปเขาก็จะยังไม่รู้ว่าคนเก่าที่เขาอยู่เนี่ยจะต่อสัญญาไหมตัวเราเองเหมือนกันถ้าเราไปเร็วมากๆเราพร้อมจะเซ็นสัญญาหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยไปถึงแล้วจะเอาห้องพวกนี้เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ควรจะมีระยะเวลานิดนึงว่าประมาณ 2-4 อาทิตย์ก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่เวลาที่ใครจะไปภูดงซานเนี่ยเราแนะนำว่าให้ทำลิสต์ไปเลยว่าต้องเช็คอะไรบ้างแล้วค่อยๆเช็คไปทีละอย่างเขาพาไปดูทีเดียวแบบ8 ตึกอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่คุณจะจำได้หมดว่าไอ้8 ตึกเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอันนี้คือประเด็นหลักๆที่อยากให้ทุกคนรู้เอาไว้แล้วแต่ว่านอกเหนือจากโคชิวอนฮาซุกจิตวันรูมออฟฟิศเซลเนี่ยมันมีรูปแบบอีกอย่างเช่นอพาร์ตถึกก็คืออพาร์ตเมนต์คอนโดที่มีห้องเยอะๆเลยก็เหมือนกับเวลาที่เราดูพวก3 แฝดอย่างนั้นเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ยิ่งไปกว่านั้นก็จะมีพวกบ้านบ้านเดี่ยวเราคิดว่าคนที่ไปเรียนเฉยๆ1 ปีเนี่ยน่าจะไม่เช่ากันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงดีเทลพูดเรื่องอื่นๆบ้างว่าระหว่าง2 ปีที่เราข้างนอกคนเดียวที่ไม่ได้อยู่คีซุกซานแล้วเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างอาจจะมีหลายๆคนกังวลเรื่องเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้มีไหมเพื่อนบ้านเขาเรียกว่าอีอุดมันเหมือนคำด่าว่าอีอุดคนเกาหลีสมัยเนี้ยค่อนข้างจะต่างคนต่างอยู่มากๆเลยนะไม่ชอบยุ่งกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็เริ่มเป็นใช่ไหมตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยเห็นหน้าคนข้างห้องเลยบางทีก็มีเดินเจอคนในชั้นบ้างนะแต่ทุกคนก็จะแบบเหมือนแข่งอะใครวิ่งเข้าห้องก่อนชนะจะไม่ค่อยยุ่งกันจะไม่เจอกันแล้วแบบโอ๊ยสวัสดีค่ะกลับบ้านแล้วเหรอคะไม่มีคนที่เราจะสนิทด้วยที่สุดในตึกก็คือลุงรปภจะเป็นคนที่เราต้องเจอเวลาเราลงไปเอาของไปเอาไปรษณีย์ไปแยกขยะก็ประมาณนี้แหละที่เกาหลีก็มีห้องให้เราเลือกได้หลายรูปแบบก็ลองคำนึงถึงดูหลายๆอย่างลองดูบัดเจ็ตแล้วก็ค่อยมาเลือกดูว่าที่ไหนมันน่าอยู่มันปลอดภัยมันโลเคชั่นดีอะไรเงี้ยเอามาแชร์เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนได้รู้เพราะว่าตอนที่เราหาบ้านเนี่ยเราเครียดมากเลยเรารู้ว่าคนที่หาบ้านเนี่ยต้องเครียดแน่นอนเดินแทบจะทุกตึกที่อยู่ในย่านนั้นวันนี้ค่อนข้างจริงจังมากเลยอะทุกคนเครียดหรือเปล่าไม่ต้องเครียดนะก็ใครที่มีคำถามอื่นๆที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงที่เราอาจจะลืมไปก็คอมเมนต์ลงมาไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวจะไปตอบให้แล้วก็วีล็อกเดี๋ยวกลับมาคราวหน้ามาวีล็อกเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้จะมีไปเจอกับพี่ๆเพจอื่นด้วยเดี๋ยวยังไงลองดูต่อไปในคลิปหน้าๆอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย